ายดีพี่น้องรับจากงานของอาพี่น้องเลยพายุอลีรอมาเมย์ไม่ใหญ่เคี้ยวพี่น้องเลยพายุเขาเล่าก็เวียดนามตะกี้น่ะล่มไปทื่นตามวันนี้บอกมันตกมาที่หลายวันละใดกันพ้นแบบนี้น้ำเลยถ่วมไปได้พี่น้องเลยบอกมันเคยถ่วมเลยนะก็ได้แซงพี่น้องเลยถ้ามันยุดก็ดีเนาะบ่อยากให้มีเหตุการณ์หลายๆเกิดขึ้นกับทางใดก็ตามนะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าเป็นยังจนบ่เห็นยังเลยแล้วมีแต่คนมาแล้วพ่อแม่หันมาอย่างเคี้ยวพี่น้องมาจากบ้านน้องซิโน่พี่น้องมาจากงานศพของอาว่าคือเมื่ออาบน้ำอาบในคำแล้วจะไปนอนน้ำนองมาน้องให้นอนน้ำไปน้องเลยเราลงขีดบ่ท่านบ่ต้องเวลาอากาศขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องเด้อหนาตายแบบหนาพี่ขักๆไปน้องเลยตายเร็วหนาดำปุ๊บผู้ไล่ข่าวเลยน้ำสิตัวมหาดมาใหญ่เกี้ยวเลยพี่น้องผู้ไล่ข่าวเลยมาพี่น้องพายุหนักถล่มลาวเวียดนามเพราะว่าเขาก็ติดตามข่าวอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าแม่ข่าวว่าพายุเขาเวียดนามกับลาวพี่น้องเลยบ่มีลมพี่น้องเลยตอนพ้นพระโตกปาดลมนะก็สิวันได้เอาโลดแห้งอะไรรอพี่น้องเลยมันไปแห้งแบบนี้สอดแจ้งแล้วโก้ยลมมาแล้วพี่น้องแต่กี้น่ะเงียบติดฝนอยู่ห้านยายเกียวพี่น้องเอ้ยมาแหวกหัวฝนตกฝุ่นได้ลมมาบ้านนี้พี่น้องโอ้อีเมย์กูกับอีเมย์คอยกับลูกคอยพี่น้องอยู่เพื่อนก็ที่แท้ก็อยู่งานหุ่นแหละพี่น้องเอ้ยส่วนลูกไส้กระเพราง่วอยู่เทียงนาจะซีแนวได้แหละดูนะลมผัดนำพลเป็นคลื่นอยู่พี่น้องเห็นอยู่บอกโอ้ลมถังพี่น้องพ้นถึงเล็ก
โพดกับโพดเบิ่งดูหน้ามันทางเลยนะลงไปทางนั่นแหละเอาไปแล้วเรื่องเงินน่ะเงินจะโตลาแล้วน้ำจะท่วมห้านแม่เต้พี่น้องน้ำมาเรียรออะไรพี่น้องน้ำนะอันนั้นหนทางพี่น้องอันนั้นคือถนนเข้าบ้านนะครับพี่น้องอันนั้นคือถนนเมื่อหน้าครับพี่น้องตัวแดงๆเมื่อหน้าเขาทางนี้เนาะแห้งแบบบดเกรงใจภายเลยพี่น้องเอ้ยโคตรโคตรพลเลยรอก็ตื่นก็เอาอยู่ใช้โอ้ยจะไปเอาผัวแล้วสักผัวลงมาบ่ได้ผัวอยากลงมากินเข่ากลางช่องไปเอาผัวน่ะเบิ่งพายุน้ำกันพี่น้องเอ้ยพายุถล่มลาวถล่มลาวถล่มเวียดนามโอ้ยมาเพิ่นก็ได้พวกตัว7,500พุ่นน่ะเต้าหู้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 ลบฝนพ้นฮักกะเศร้าพี่น้องเอ้ยว่าสิได้นอนน้ำแม่อาเต้พอได้พี่น้องเอ้ยอยู่ต่อเพื่อจ้าทุกพี่จ้าได้นอน พ้นอะไรเหรอแม่อาเต้กันจามเอ็นคายอีแหละขับมามึงดูนะโพดโพพี่น้องเอ้ยนี่ลูกค้าจามมาใส่ที่ไหนแหละทิปเก่าหั่นแหละตอนบ่จบมืดแล้วตอนนี้กับพี่น้องประมาณ4-5 โมงแรงแล้วแหละจามมากมันก็ตรงยางกะสิซื้อเอาจามเมื่อตอนลูกสาวเลยพี่น้องเอ้ยซื้อซอยแม่อาเต้โอ้โอ้โอ้พ้นใหม่เด้อสุให้เอาจามมาจามว่าทำอิฐได้ทุกอย่าง ไม่ละ 2,000 กีบพี่น้องบาทเพิ่นเห็ดกับเห็ดโดนๆเห็ดที่หนึ่งฉันไม่ได้เห็ดบ่อยพี่น้องเลยแต่เฟอร์กับขายขู่มือตามอารมณ์บาทเพิ่นมีเวียกป้าเพิ่นก็ไปเห็ดมักใส่ทงไว้บ่น่ะนะนี่มักใส่ตู้เย็นไว้มักว่านมักคำว่านซอยเองหั่นเองเสียบเองมักเองเลยโอ้เป็นตาแซ่บเทน้ำมันออกน้ำจับเอาเลยจะเอาน้ำมันลงแม่ละซองเป็น1,000 กีบจะเป็นเงินบาทจักเท่าใดดอกพี่น้องงงเลยเงินบาทจะ2 บาทแม่นบ่5 บาทจะ5,000เลยแม่นเนาะแม่น
10 บาท5,000 2,5005 บาท2มาละ2 บาทครึ่งอยู่เมืองมีแต่อยู่ในเมืองอยู่ฝั่งไทยมีแต่5 บาท 10 บาทเนาะ 10 บาท แม่น2 บาทบาทหนึ่งบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย คนตกแล้วก็มือทึบเป็นผุ่ม มาอีเลยกูสิเมื่อได้สู โอ้ยจะนั่นก็ได้นอนเดียเรียเลยเมื่อก็บ่วิดดอก เดินสะอาดหอยแข้งเมื่อมันก็เปียกกันนี่หั่นแหละหางมีอยู่เอ้ยมาแล้ว ฮะ มาแล้วนั่นดิ โอ้ยก็ฮูกแม่นี่แล้วงามบ่ เอ ก็ฮูกแม่กับเต้นั่นแล้ว โอ้มาหามมาแต่ไสลูก คือบ่เห็นเบิดมื้อ คือบ่เห็นบักหามเบิดมือหามมาแต่ไสในใส่หูบนะในใส่หูบนะคืองามแท้อันน่ะตาเบิ่งหาลูกให้ถาวเบิ่งใหม่ดูคืองามมาลิ บ่ โบสิ สบายดีป้าลุงกันไหมลูก สบายดีลูก บ่แม่นหากระลูกบ่ สบายดีกว่า บ่แม่นหากระลูกบ่ อันไม่เท่าซื้อขนมผากแล้วสบายดีทุกวันลูก หากระลูกอารมณ์บ่ดีอารมณ์บ่ดี ก็มีแล้ว ตาสัง ไม่ก็กินย่ำ ย่ำ มันจะแซ่บ คนกินข้าวแรง ปิ้งย่ำเวียนปิ้งไว้มันก็อันนั้นเองแต่ว่าย่ำตรงการเดี๋ยวปิ้งให้ อืม ใครมีกันรอด มอเทือนเลยพี่น้องจ้าก็สิได้ลาคลิปเลยเด้อจ้า พอกันคลิปหน้าเท่าแม่ว่าพ้นอลีรอลาวอะจนนั่นเพื่อนครัวจนกระท่อมหน่อยสิบินพี่น้องเอ้ยดูดีมีแห้งบัดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อกราบขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์คำติชมเด้อพ่อแม่พี่น้องสำบายดีผู้ลูกสาวกระสือจำเอ็นเข้ามากันหนังกินข้าวนะสวัสดีป้าลุงมัวๆพี่น้องกล้องหน้า